I'd like to thank our teacher for inviting me to speak to you. I hope you'll all relax yourself, and I hope I won't put you to sleep. เขาขอบคุณพระอาจารย์ค่ะที่ให้โอกาสเขามาได้แชร์ในวันนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนนั่งฟังอย่างสบายๆแล้วก็รีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะฟังทันไหมเวลาแปลฟังทันอยู่เนาะต้องลดสปีดลงอีกนิดนึงชัดๆหน่อยนะ I'd like to thank people here who've been so kind to me ever since I arrived. ก็ขอบคุณทุกคนที่นี่ค่ะที่เมตตาเขาแล้วก็ช่วยเหลือเขาตั้งแต่วันที่เขามาถึงที่นี่ค่ะ The kitchen staff and the ladies who live here full time are always thoughtful of me and always trying to make me feel like part of the family. แม่ครัวแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะให้การต้อนรับแล้วก็ช่วยเหลือเขาเป็นอย่างดีมากค่ะเหมือนกับเป็นครอบครัวเลยทีเดียว So this really has become my home in the last 8 months. ที่นี่ก็เลยกลายเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเขาในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาค่ะ Teacher asked if I would tell a little bit about my practice before I came here. พระอาจารย์ให้พูดถึงการปฏิบัติของเขาในช่วงก่อนที่เขาจะมาถึงที่ภูไม้ฮาวนะคะ More than 40 years ago, I was in India and I met a teacher there named Goenka. เมื่อ40 ปีที่แล้วนะคะเขาไปฝึกปฏิบัติที่อินเดียมาแล้วก็ได้เจออาจารย์โกเอนกาค่ะ He wasn't as famous as he is now. There are 9 Goenka meditation centers just in Thailand. ท่านอาจารย์โกเอนกาเป็นที่โด่งดังแล้วเป็นที่รู้จักมากมายนะคะแล้วก็ยังมี0 ถึง 9 ศูนย์ในประเทศไทยด้วยค่ะ He teaches one kind of Vipassana meditation and it's a 10-day retreat and the rules are quite strict. ก็เป็นการปฏิบัติที่ต้องเข้าปฏิบัติเข้าคอร์ส10 วันนะคะแล้วก็ปิดวาจาตลอดทั้ง10 วันนั้นนะคะ No talking for 10 days. ห้ามพูด10 วันค่ะ No reading any books, listening to CDs or playing on your telephone. ห้ามฟังวิทยุห้ามอ่านหนังสือแล้วก็ห้ามเล่นโทรศัพท์ด้วยค่ะ It's a technique that emphasizes Vedana. เป็นการปฏิบัติที่มุ่งเน้นไปที่เวทนาโดยตรงค่ะ I practiced that for several years. I gave it up with getting married, having a wife and children and a full-time job. เขาฝึกปฏิบัติอยู่หลายปีทีเดียวแล้วเขาก็หยุดไปหลังจากเขาแต่งงานมีลูกแล้วก็มีงานประจำทำค่ะ Then about 18 years ago, I learned about Goenka having so many meditation centers all over the world, more than 200, and one of them was quite near where I lived. ก็เขาก็ศึกษาอยู่หลาย10 ปีนะคะแล้วก็ค้นพบว่าศูนย์ของโกเอนกาเนี่ยมีมากกว่า200 ศูนย์แล้วก็แพร่กระจายไปทั่วโลกนะคะแล้วก็พบ1 ศูนย์ที่อยู่ใกล้บ้านเขา So I returned to that technique and practiced it for many years before I came to Thailand about 10 years ago. เขาก็เลยหันกลับมาฝึกแบบของท่านโกเอนกาอยู่หลายปีก่อนที่เขาจะมาเมืองไทยเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะ In Thailand, I learned a different kind of Vipassana meditation at a place called Wat Dhammajak near Nacon Nayok. ในประเทศไทยเนี่ยเขาก็มาฝึกวิปัสสนานะคะและที่เขาไปฝึกล่าสุดที่แรกอะค่ะก็คือวัดธรรมจักรที่อยู่ใกล้ๆกับนครนายก That technique is mindfulness of every movement of your body, every thought, every emotion, and they slow you down. So, go ahead. เทคนิคก็คือการให้เรามีสติในทุกอิริยาบถนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะนั่งเดินยืนนอนหรือทำอิริยาบถใดๆก็คือให้ต้องรู้ตัวมีสติแล้วก็จะทำทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างช้า
you say words that accompany every movement. So if you lift your arm, lifting, moving, reaching, touching, lifting, seeing, reading, like this. น่าจะเข้าใจนะคะก็คือต้องพูดด้วยอะค่ะกำกับในทุกอิริยาบถยกมือยืดขยายถึงปุ๊บจับมองเห็นทุกอย่างก็คือต้องมีคำพูดกำกับทุกอิริยาบถนั้นด้วยค่ะ You sit for 40 minutes and you walk for 40 minutes. นั่ง40นาทีแล้วก็เดินจงกรม40นาทีค่ะ No talking, no reading, no telephones. พูดนะคะแล้วก็ห้ามเล่นโทรศัพท์ด้วยนะคะแล้วก็ห้ามอ่านหนังสือด้วย I practiced that technique for 60 days the first time I came to Thailand, and when I came back here nearly 4 years ago, one of the teachers I had retired. She was a Meishi, and she agreed to continue to teach me. ก็เขาฝึกวิธีการแบบนั้นนะคะอยู่60วันนะคะก่อนที่เขาจะเดินทางไปพบคุณแม่ชีอีกท่านหนึ่งชื่อคุณแม่ชีกมลวันนะคะที่จะยอมรับเขาเป็นศิษย์ในการปฏิบัติในที่ต่อไปอะค่ะ When I say she retired, she was still a Meishi, but she didn't live at the meditation center. She had her own place to live near Chachen Sao, and I built a small house near her compound, and she was my teacher for more than a year. คุณแม่ชีเกษียณแล้วนะคะแล้วก็มาสอนไม่ใช่วัดนะคะแต่เป็นสถานปฏิบัติธรรมนะคะใกล้ๆกับฉะเชิงเทราหลังจากที่คุณแม่ชียอมรับเขาเป็นศิษย์ก็เขาก็ฝึกปฏิบัติที่นั่นนะคะ She died one morning in a car accident, and that left me not knowing what I was going to do next. Someone at the funeral recommended that I go to Suratani. They knew a monk there who might be able to help me. คุณแม่ชีเสียชีวิตกระทันหันด้วยอุบัติเหตุรถยนต์นะคะแล้วเขาก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อดีแล้วก็มีศิษย์ที่อยู่ในศูนย์นั้นนะคะคนที่อยู่ใกล้ๆบอกว่าถ้าอย่างนั้นลองไปปฏิบัติที่สุราษฎร์ธานีไหมเขารู้จักพระที่นั่นจะแนะนำพาไปให้ I lived in Suratani for about 15 months, all of it in a cave alone, most of the time without electricity or running water. ก็เขาก็ฝึกปฏิบัติอยู่ในถ้ำนะคะเป็นเวลา15ปีใช่ไหม15เดือนขอโทษค่ะ15เดือนนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำไม่มีไฟแล้วก็ไม่พูดอะค่ะThere were lots of snakes and lots of rats and lots of bats and lots of scorpions and lots of biting insects. ก็มีงูมีแมงป่องมีหนูมีแมลงที่กัดก็มีสัตว์มากมายอะค่ะอันนี้ถือว่าเขามีความพยายามมากนะในหนูก็เยอะแยะอะไรเนี่ยงูเยอะแยะอะไรเนี่ยอะไรต่ออะไรแมลงอะไรเนี่ยแต่ก็อดทนอยู่เพื่อปฏิบัติธรรมตั้ง15เดือน15เดือนก็ปีกว่าใช่ไหมปี3เดือนเนี่ยอันนี้แสดงถึงความตั้งใจนะ Well, we know our teacher lived in this cave and maybe without electricity and running water and faced the same obstacles. ก็อาจารย์ก็อยู่ในที่เดียวกันแล้วก็มีพบอุปสรรคเดียวกันนะคะAnd I can't imagine what our Lord Buddha endured living in the forest in those days 2,500 years ago. เขาก็เลยเข้าใจเลยว่าสมัยที่พระพุทธเจ้าท่านปฏิบัติบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่านะคะเมื่อสมัยในโบราณกาลเนี่ยค่ะมันต้องใช้ความพยายามและความเพียรมากขนาดไหน The monk, there was just me and a monk who lived nearby, but he decided he did not want to be a teacher, and the first 6 months I was there, I never saw him. ก็ในถ้ำนะคะก็มีแค่เขากับพระรูปหนึ่ง
แล้วก็พระรูปนี้ก็ปฏิเสธที่จะให้เขาเป็นลูกศิษย์นะคะก็ After a year, as I said, I felt I really needed some guidance and some support and some encouragement, and I just didn't have confidence in the technique I was using. เขาก็อยู่อย่างนั้นมาปีหนึ่งนะคะปราศจากคำแนะนำคำบอกเล่าหรือความช่วยเหลืออะไรทุกอย่างคือเขาต้องการกำลังใจและคนที่จะกระตุ้นแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้เข้าใจถูกต้องว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีเลยในปีที่ผ่านมาที่อยู่กับพระรูปนั้นนะคะ And thankfully I had someone recommend coming here, and our teacher accepted me as one of his students. เขาก็รู้สึกขอบคุณมากที่มีคนหนึ่งนะคะแนะนำให้เขามาที่นี่แล้วก็ได้พบกับพระอาจารย์ค่ะ Now I'd like to speak a little bit about how the technique for me has changed. ก็เดี๋ยวจะขอเล่าสักนิดหน่อยนะคะว่าเทคนิคการปฏิบัติของเขามีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง The technique I was using was uniform for all students. All students must practice the same way. ก็คือทุกศิษย์ทุกคนต้องปฏิบัติฝึกวิธีเดียวกันเหมือนกันเลยนะคะ When I came here, almost immediately I was told I should find the way of practice that most suited my personality. ก่อนที่มาคือเขาต้องปฏิบัติเหมือนกันทุกอย่างเลยทุกนักเรียนทุกคนต้องทำเหมือนกันใช่ไหมคะแต่พอมาที่นี่แล้วคือพระอาจารย์บอกว่าให้นักเรียนหาวิธีการที่เหมาะกับจริตของตัวเองแล้วก็ฝึกฝนให้กับตัวเองในวิธีนั้นๆค่ะ Well, I just never imagined having that kind of freedom. It's actually a great challenge to find the way, your way. เขาคิดไม่ออกเลยว่าเขาจะหาวิธีแบบมันเกิดขึ้นได้ยังไงมีวิธีแบบนี้หรอเขารู้สึกเป็นอิสระมากในการที่จะเลือกวิธีปฏิบัติของตัวเอง All the techniques that I have practiced from Goenka 40 or 50 years ago, including the technique now, the teacher said something like this. ก็ด้วยความที่เขาเลือกวิธีปฏิบัติด้วยเองเขาก็เลยนึกถึงเทคนิคที่เขาเคยใช้เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วตอนสมัยที่ฝึกกับท่านโกนก้าแล้วก็ประกอบกับคำแนะนำของพระอาจารย์ปัจจุบันนะคะตอนนี้คือสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่ก็คือ If you haven't seen this book, this is 45 volumes of the Tipitaka reduced to 32 pages. ก็แทนที่จะอ่านพระไตรปิฎก45 เล่มนะคะก็อ่านเล่มเขียวเล่มน้อยเนี่ยเล่มเดียวพอค่ะ It says, on a practical level, when we practice mindfulness seriously and continuously, the other qualities contributing to enlightenment will develop simultaneously. ก็ในหนังสือภาษาไทยนะคะก็มีนะคะที่วางแจกอยู่ตรงโน้นนะคะเขาบอกเมื่อเจริญสติอย่างจริงจังและต่อเนื่องแล้วนะคะองค์ธรรมก็จะนำไปสู่การตรัสรู้ทั้งหลายแล้วก็เจริญขึ้นไปด้วยกัน Mindfulness being practiced continuously is the secret to success. การฝึกสติอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็จริงจังสม่ำเสมอจะเป็นเคล็ดลับที่จะนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ The other difference in this technique, I was told many times, thinking kills samadhi. ก็เทคนิคก็คือถ้าเราเผลอไปคิดปรุงแต่งนะคะก็คือมันจะฆ่าสติทำให้เราขาดสติได้นะคะ But this satipanya is the practice of using our mind to explore, to investigate, and to penetrate
into the Dhamma with our mind. การฝึกสติก็คือการที่เราพิจารณาทบทวนเกี่ยวกับข้อธรรมต่างๆข้างในตัวนะคะแล้วก็เพื่อที่ให้เราเนี่ยเข้าใจจิตดีขึ้น So finding my own way and learning to use my mind in the practice of Dhamma are the two biggest differences of the technique I practice now. ก็คือการที่เราต้องหาวิธีการของตัวเองในการฝึกเจริญสติถือว่าเป็นความท้าทายอย่างมากของเขาแล้วก็เกิดซึ่งมันมีความแตกต่างกันกับเทคนิคที่เขาเคยใช้ใหญ่ๆอยู่2เรื่องนี้ก็คือนะคะ I'm going to skip now to the last page of this book, nearly the last. The very last paragraph our teacher writes, "Lastly, may all of you make a resolve to keep on practicing the Buddha Dhamma continuously and have progress on the path of practicing Dhamma." ก็คือสิ่งที่ทุกคนต้องเพียรปฏิบัติก็คือต้องพยายามประหยัดฝึกฝนตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างต่อเนื่องและความก้าวหน้าบนหนทางนี้ก็จะไปทำให้เราสามารถรู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจธรรมแล้วก็พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารนะคะในพารากราฟสุดท้ายของหนังสือเล่มภาษาไทยด้วย There's 31 pages in this book. I really like to ask, how many times do you think the teacher used the word practice? ก็ในหนังสือเล่มนี้นะคะมันมีเพียง31หน้าภาษาอังกฤษนะครับภาษาไทยมีแค่30หน้าเขาเลยอยากจะถามพวกเราทุกคนว่าพระอาจารย์มักจะพูดคำว่า practice เนี่ยอยู่กี่คำ 10 times, 20 times, 30 times, maybe he said, practice, you need to practice. How many? พระอาจารย์บอกว่าต้องปฏิบัติเพียรสร้างเหตุเนี่ยค่ะ10 20 30กี่ครั้งคะที่พระอาจารย์เพียรพูดในการเทศแต่ละครั้งอะค่ะ Any guess? 1000 เขาเดาว่า 1,000 เลยนะมีใครจะเดาอีกไหมคะ82 times. 31 pages, 82 times. We have to practice. เขานับมาแล้ว82ครั้งนะคะนี่คำว่า practice ก็คือปฏิบัติแบบหนังสือเล่มนี้มีอยู่82คำนะคะ Now I'd like to speak just a moment about an experience that I had recently. เขาก็จะแชร์แล้วค่ะว่าสภาวะที่เขาพบล่าสุดเป็นยังไง I prefer sitting meditation and I don't do very much walking meditation. เขาชอบนั่งปฏิบัติมากกว่าเดินจงกรมนะคะ Once I sit down, I sit down out in the forest under a overhanging rock, something like this but smaller. เขาชอบนั่งปฏิบัติใต้ก็ถ้ำนะคะคล้ายๆลักษณะนี้แหละค่ะ And once I sit down, I often don't stand up again for 6 or 8 hours, but I open my legs and stretch many times, 6 to 8 hours before I stand up. เขาจะนั่งปฏิบัติอยู่ต่อเนื่องนะคะ 6-8 ชั่วโมงต่อวันแต่เขาก็จะมีการผายขายืดขาบ้างนะคะแต่ปฏิบัติต่อเนื่อง When I came here, as I mentioned, the technique I used, I only sat 40 minutes without moving and then would stand up and walk for 40 minutes. เทคนิคก่อนหน้านี้คือเขาจะนั่งโดยห้ามขยับเลยเนี่ย40นาทีแล้วก็สลับกับเดินอีก40นาทีนะคะ Our teacher said I should extend the sitting time to 1 hour, and he estimated it would take about 2 months for me to gradually increase the time. พระ
ระอาจารย์บอกว่าให้เขาเนี่ยพยายามขยายเวลาจาก40นาทีให้นั่งให้ได้1ชั่วโมงแล้วก็คิดว่าการที่เราจะนั่งได้โดยที่ไม่ขยับเลย1ชั่วโมงเนี่ยน่าจะใช้เวลาแค่2เดือนเขาก็น่าจะทำได้ Well, it only took about 7 months. เขาใช้เวลา7เดือนค่ะถึงทำสิ่งนี้ได้สำเร็จ The Vedana defeat me every day. เวทนาจัดการเขานะคะทุกวันเลยนะคะ Recently, the teacher said, once you can sit and the Vedana don't defeat you, you'll begin to make some progress. ถ้าเขานั่งปฏิบัติแล้วเวทนาเนี่ยไม่จัดการเขาทำให้เขาพ่ายแพ้ไปได้เนี่ยแล้วเขาจะสามารถจัดการความทุกข์เขาได้แล้วก็จะมีความก้าวหน้าต่อไปได้ค่ะ So a week or so ago, I was sitting. I use a timer. The timer is limited to 99 minutes, and I set it for 99 minutes. ทุกครั้งที่เขานั่งเขาก็จะตั้งนาฬิกาปลุกนะคะแต่นาฬิกาปลุกนั้นมันจะสูงสุดได้แค่99นาทีเขาก็เลยต้องตั้งที่99นาทีอะค่ะ But after 99 minutes, for some reason, the first time in my life, I said, I just keep sitting a little longer. เมื่อถึงเวลา99นาทีแล้วเขาก็คิดว่าเขาควรจะนั่งให้ได้ยาวกว่านั้นค่ะ The Vedanas come in a wave. They become stronger and stronger, and then they go down, not so strong, coming back up like this. ก็เวทนาตอนแรกก็มาเหมือนคลื่นเลยนะคะแล้วก็มาแบบรุนแรงมากนะคะแล้วหลังจากนั้นพอเขาอดทนต่อไปเรื่อยๆเวทนาก็ค่อยๆเบาลงแล้วก็เขาก็ยอมรับอยู่กับเวทนานั้นได้ค่ะ And I spent my mental time reviewing the teachings from the basic anicca, dukkha, anatta, or loha, dosa, moha. เขาก็ใช้เวลาในการที่จะสำรวจตัวเองนะคะแล้วก็พิจารณาธรรมด้วยเกี่ยวกับเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็โลภะโทสะโมหะค่ะ The khandha, the aggregates, the dhatu, the bojjhanga, the satipatthana. I was just examining it and examining myself and my understanding of these teachings. เขาก็พิจารณาในหมวดธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นขันธ์5นะคะสติปัฏฐาน4โพชฌงค์แล้วก็เป็นหลักธรรมต่างๆเนี่ยแล้วก็เปรียบเทียบว่าข้อธรรมคืออะไรตัวเขาเองเป็นถึงตรงไหนแล้วแล้วเขามีความเข้าใจในข้อธรรมแต่ละข้อนั้นเนี่ยอย่างไรบ้าง And there was a happiness, a joy at sometimes I was even laughing at ideas that came in my mind. เขามีความสุขแล้วก็ลื่นลมแล้วก็มีความสนุกสนานมากแล้วจนบางครั้งเขาถึงขั้นกับหัวเราะระหว่างที่เขาพิจารณาทำอะไรต่างๆเพราะบางครั้งเนี่ยความคิดบางอย่างมันโผล่ขึ้นมาในหัวเขาในระหว่างที่เขาพิจารณาเช่นกัน But there was also this tranquility, a calmness and a kind of coolness that was the foundation of the work I was doing. ความสงบสุขภายในแล้วก็ความสงบสุขภายในอะค่ะแล้วความราบเรียบในเรื่องของจิตแล้วก็ความที่เขารู้สึกมีความสุขดื่มด่ำกับสภาวะตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เขากำลังประสบอยู่แล้วเขาก็ใช้มันเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติในทุกวันนี้อะค่ะ And there came a time I just felt like this is enough. I wonder what time it is. เขาก็เลยไม่ปฏิบัติไปเรื่อยๆโดยที่บางทีก็อาจจะไม่รู้ว่านี่มันกี่โมงแล้ว And when I looked, it had become nighttime, and I had to find the light. I turned the light on and looked at the clock, and I'd been sitting about 6 hours.
บางครั้งเขาก็นั่งภาวนาจนถึง6 ชั่วโมงเลยแล้วก็ลืมตามาเอามืดแล้วหรอหาไฟฉายเปิดไฟแล้วก็เพื่อที่จะทำอะไรต่อไปอะค่ะ So I did go from 40 minutes to an hour in 7 months. จาก40 นาทีก็เป็น1 ชั่วโมงในใช้เวลาถึง7 เดือนนะคะ And then from an hour to 6 hours in one day. จาก1 ชั่วโมงเป็น6 ชั่วโมงเนี่ยแค่วันเดียว Thank you. I knew something happened. I don't know the name. It wasn't important. Something dropped away. Something was let go. Some clinging, some craving. I think of it this way. Whole life, I have a hold of the idea I am. Whole life, holding tight to the idea I am. เขาพูดถึงเรื่องของการเมื่อกี้คือปล่อยวางทิ้งมันไปนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาอยู่กับชีวิตทั้งชีวิตที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าเขายึดติดมันเป็นตัณหามันเป็นอุปทานมันเป็นความยึดมั่นถือมั่นในตัวเขาก็คือเรื่องอัตตานะคะแล้วก็ความคิดของเขาอะค่ะ And I didn't let go completely. I think if I had, I'd be Arhan. But I let go a little bit, not so tight. The idea I am, not so strong. เมื่อก่อนนี้เขายึดมั่นในอัตตาและตัวของเขามากมันเหมือนกับว่าเอามือเนาะแล้วก็บีบแขนแน่นๆมากๆจนเป็นรอยนะคะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันปล่อยมากขึ้นเขายังคงจับอยู่แหละค่ะแต่มันคลายมากขึ้นแล้วเขาก็เชื่อว่าเมื่อเป็นอรหันต์แล้วมันก็คงจะปล่อยมือไปเลยก็คือปล่อยอะค่ะ Here's an analogy. When I came to Thailand, I weighed 89 kilos. Now I weigh about 72 or 3. ตอนที่เขามาถึงเมืองไทยใหม่ๆอะค่ะน้ำหนักอยู่ที่89 กิโลนะคะแต่ตอนนี้เขาเหลือประมาณ70กว่า72-73 กิโลนะคะ But what I let go of a week or so ago has made me lighter than all those kilos of fat that I let go of before. ก็คือการปล่อยวางของเขาอะค่ะทำให้เขาน้ำหนักลดลงด้วยแล้วก็จริงๆแล้วก็คือทำให้จิตของเขาว่าเบาผ่อนคลายแล้วก็เบาขึ้นสบายขึ้นค่ะ But there's still big ego and big impatience as there was before. เขาก็ยังมีอัตตานะคะแล้วก็ความอดทนน้อยของเขาก็ยังมีอยู่นะคะ But when it comes up, I can see it. I see what it is and how heavy it is, and it falls away more quickly than ever before. ก็แต่ตอนนี้คือเมื่อตัวอัตตาหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยจิตเขาเห็นแล้วเขารู้ว่ามันใหญ่แค่ไหนมันหนักแค่ไหนแล้วเขาก็ปล่อยมันไป And in the last week or 10 days, there's been more and more insight and more understanding, just day by day, filling out the little step that I made a week ago. ก็เมื่อประมาณ10 วันถึง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะเขารู้สึกว่าเขาได้ปัญญาค่ะอินไซต์เนาะความเข้าใจปัญญาใหม่ๆความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการที่จะพัฒนาจิตเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นมากกว่าเมื่อแต่ก่อนนะคะแล้วก็อัตตาก็คือลดน้อยลงด้วย Well, when I look out here and I see your faces and I see your interest in the Dhamma, I want you to know if you read this book, you'll see and read the teacher says, I guarantee you success
if you'll practice and practice and practice ก็เขามองพวกเราทุกคนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ทุกคนมาปฏิบัติแล้วก็อยากให้พวกเราอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็จะมีความเข้าใจแล้วก็เพียรฝึกปฏิบัติให้มากลงมือปฏิบัติแล้วเขามั่นใจว่าเขาการันตีให้เลยค่ะว่าประสบผลสำเร็จแน่นอน There's a saying in the Christian Bible, nothing shall by any means defeat you. ในคริสเตียนนะคะก็มีคำสอนเหมือนกันว่าถ้ามันเหมือนกับไม่มีอะไรสำเร็จโดยที่ไม่ลงมือทำแล้วก็ไม่มีเครื่องมือช่วยอะค่ะ So keep fighting. Every time you feel you've lost the battle, remember you haven't lost the war and try again. ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าแพ้สงครามมานะคะแล้วก็ต่อสู้ไม่ชนะเลยก็ยังไงก็ขอให้เริ่มต้นใหม่แล้วก็เดินต่อไปอะค่ะฝึกปฏิบัติต่อไป If there's any merit in the things I've said tonight, I'd like to give it to our teacher and to each of you. I wish you all success. เขาก็ขอบคุณทั้งพระอาจารย์แล้วพวกเราแล้วก็ขออวยพรให้พวกเราประสบความสำเร็จกันทุกคนเลยนะคะอนุโมทนา